ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนิวหงซีนะครับนี่นะครับจะมานั่งอัดเกมคุกกี้รันอีพี2ของหมดเบรกเอากันนะฮะรอแป๊บหนึ่งคุกกี้รันเกมคุกกี้รันโอเวนเบรกก็จะเป็นเกมที่สามารถโหลดได้ฟรีนะคะพื้นที่ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะซึ่งเครื่องใครมีพื้นที่น้อยก็ไม่สามารถที่จะโหลดมาได้เกมคุกกี้รันโอเวนเบรกนะคะก็คือเกมที่แบบเอาคุกกี้นะคะรู้จักขนมผีปะนั่นแหละเอาไอตัวนั้นนะจับมาวางเล่นในเกมแล้วให้มันวิ่งเล่นอยู่อย่างนั้นซึ่งคุกกี้แต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปตามเนี่ยมันมีคุกกี้เยอะมากอะถึง77ตัวแล้วก็เนื้อหารายละเอียดข้อมูลของเกมก็เดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกไปแล้วกันพาร์ทนี้นะคะจะมาเล่นโหมดเวทเอาตัวที่เท่าไหร่ละลืมไม่ได้มองว่าจะเป็น14เนาะ13กับ14ก็13 14อะไรโอเคหาตัวแบบหนึ่งนะมีหลายตัวให้เล่นนะฮะเกมที่น่าสนใจผมเลือกเป็นเกียร์ฟุตแล้วกันมีใครเคยเห็นเกียร์ฟุตบ้างเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งอะขายส้มปะไม่แน่ใจโอเคกดพรีนะฮะเลือกไปเลยอันนี้เป็นสกินของวันฮาโลวีนก็โหลดแบบหนึ่งเนาะนอกจากนี้นะคะก็จะยังมีสมบัติอีกนะคะคือถ้าใครไม่รู้ว่าสมบัติอยู่ตรงไหนก็สามารถดูที่แถบด้านล่างได้เลยที่มันเขียนว่าสมบัติอะค่ะตามมันแถบด้านล่างไม่มีเวลามองก็มีปุ่ม2 ปุ่มนะคะง่ายๆเลยกดกระโดดกับกดสไลด์นะคะสายขวาตอนที่จริงตั้งค่าได้นะคะว่าจะปุ่มกระโดดที่ปุ่มซ้ายอยู่ขวาแต่ถ้าเรามีปุ่มแล้วมันก็จะทำเองนะคะห้ามตกหลุมก็พอแต่ถ้าตกหลุมอย่างเงี้ยตกปุ๊บก็สามารถฉุดขึ้นมาได้นะคะเราต้องมีตัวอาชีพขึ้นจากหลุมนะคะถ้ากดก็ขึ้นไม่ได้เลยนะคะขึ้นได้ทีเดียวคุณจะไม่เกิดขึ้นก็ขึ้นไม่ได้นะคะขึ้นได้ทีเดียวขึ้นได้ไม่ถูกต้องได้แค่ทีเดียวก็ได้ว่าขึ้นได้ทีเดียวต่อตายลูกโอ้โหเดี๋ยวแถบเลือดนะคะก็ตรงแถบด้านบนที่มันกระพริบไม่แกะนะฮะก็ดูตรงนั้นเกมนี้เป็นเกมที่ฮิตนะคะผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเดี๋ยวจะหาว่าไม่ใส่อินโทรเอาง่ายๆคือขี้เกียจใส่เข้าใจปะอันนี้เป็นสำรวจตัวที่14มันจะยาวงั้นขอโทษนะฮะเอาแค่ตัวเดียวก็พอเดี๋ยวจะยาวคลิปนี้ไม่เอายาวฮะเอาสั้นยาวจะหาว่าโรคจิตอันนี้ก็เป็นภารกิจเควสประจำวันนะคะแต่ละวันก็จะมีพูดไปผมว่าเวลาไม่น่าพอแล้วแหละงั้นโปรโมทตัวเองแบบใครอยากเป็นเพื่อนของผมนะคะก็สามารถกดเข้ามาตรงที่เนี่ยรูปคน2 คนตรงมุมบนขวาที่มีรูปคน2 คนอยู่2เลยกดเข้าไปมันจะมี3 แถบนะคะมีอันดับของเพื่อน
ส่งคำขอแล้วก็เพิ่มเพื่อนกดเข้าไปตรงเพิ่มเพื่อนนะคะอันนี้เป็น ID ตัวเองนะคะอันนี้เป็น ID ผมนะคะใครอยากมาเป็นเพื่อนผมนะคะก็สามารถแอด ID ผมเข้ามาได้นะก็งั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะคือไม่มีเวลาเท่าลงคลิปจริงๆนะคะเด็กติดเรียน ติดเรียนกับผีโอเคบายไปแล้วแต่คลิปจะยาว